อบคนไทยที่มีนิสัยแบบนี้เช็คเลยนะครับเพราะถ้าคุณมีนิสัยเหล่านี้เนี่ยคุณเสี่ยงเป็นมะเร็งแล้วก็ตายก่อนวัยอันควรนะครับโมกไลฟ์สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและคนไข้ที่รักทุกท่านนะครับบูมนะครับบูมใน TikTok ด้วยวันนี้โมกหวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะแข็งแรงและสบายดีนะครับ วันนี้หมอโอ๊กจะมาชวนเพื่อนๆคุยแล้วก็ให้ความรู้เพื่อที่จะป้องกันให้หลายๆคนนะครับไม่ต้องเป็นโรคมะเร็งนะครับโดยเฉพาะมะเร็งลำไส้นะครับดังนั้นใครที่เข้ามาแล้วนะครับ Facebook YouTube สวัสดีนะครับภาพชัดกด1เสียงชัดกด2ให้หน่อยนะครับเห็นภาพข้างบนไหมอ่าภาพมาแล้วสไลด์มาแล้วนะครับวันนี้ครับมะเร็งลำไส้ชอบคนไทยที่มีนิสัยแบบนี้ เน้นที่คนไทยด้วยนะเพราะ